เรือทองคำค่ะก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก็รู้สึกว่าจะชามละ12 บาทใช่ถ้าเป็นธรรมดาก็12 บาทแต่ถ้าเป็นพิเศษก็เท่าไหร่ไม่รู้นะคะไปดูในคลิปเอาค่ะ30 บาทโอเคไปดูกันเลยเอาเส้นเล็กลูกชิ้นเส้นเล็กเปื่อยได้ไข่พิเศษไอ้หนูถามลูกร้านไหนคะเอาชาม30ค่ะเอาบะหมี่เอาบะหมี่ชาม30หมูเหรอคะมีหมูค่ะทุกอย่างอ่ะเอาอะไรเล็กหมูเส้นเล็กเส้นเล็กน้ำตกพิเศษค่ะเอาอะไรเส้นเล็กน้ำตกหมูเหมือนกันพิเศษเหมือนกันค่ะเป็น3นะคะค่ะพิเศษ3ถ้วยตัว9 บาทตัว9ได้3แค่นี้นะคะค่ะลองชิมดูนะคะน้ำจืดมาเดียวน้ำเปล่าเดี๋ยวนี้เลยค่ะก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน่ากินมากเลยเอาเครื่องปรุงไว้ตรงกลางนะโอ้ว้าวหม้อเอาผักถั่วงอกนี่มาดูนี่ของอร่อยนี่ต้องของอร่อยต้องใส่ยังไงเราจะใส่น้ำตาล1 ช้อนน้ำปลานิดหน่อยนี่แล้วก็ใส่พริกไม่กินเผ็ดมากินนิดเดียวแล้วก็อันนี้แล้วก็คนไปแล้วกินเลยอ่ะมาแล้วค่ะมาแล้วก็ใส่ลิปด้วยจะน่ากินมากแล้วต้องลองชิมก่อนนะชิมก่อนนะอย่างแรกต้องกินลูกชิ้นเพราะว่าคนส่วนใหญ่ชอบแบบว่าเอาเก็บลูกชิ้นหรือว่าพวกหมูเอาไว้กินทีหลังนะคะพวกนั้นนะคะก็จะเสร็จโจรค่ะโจรก็จะมาขโมยกินนี่ค่ะอร่อยมากเราต้องกินก่อนนะคะอย่าให้มันได้ไปตกอยู่ที่ท้องของโจรอร่อยเดี๋ยวเรามาขอเวลากินก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีใครกินเหลือไหมอันนี้นะคะจะเป็นชามก๋วยเตี๋ยวเรือแบบธรรมดานะคะ12 บาทนะคะถ้าเป็นแบบพิเศษนะคะจะชามประมาณนะคะนี่เกลี้ยงค่ะอร่อยมากเหลือแต่ซากไหนลองยกซดใหม่สิอยากให้เหลือแต่ซากอยากให้เหลือแต่น้ำเลียถ้วยยิ่งดีเขาจะได้ไม่ต้องล้างชามดูท่ากินต้องเลียถ้วยด้วยเขาจะขอบคุณมูเลยลูกชิ้นหายไปไหนอ่ะลูกชิ้นหายไปมีคนขโมยลูกชิ้นหายไปไหนอ่ะใครขโมยลูกชิ้นไปขอให้ตดบินสภาพนะครับไม่เหลือเลยไม่เหลือเลย